สวัสดีค่ะวันนี้จะชวนท่านผู้ชมนะคะมาขึ้นรถไฟฟ้านะคะเป็นรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนะคะเราขึ้นจากสถานี MRT บางขุนนนท์นะคะแล้วมาเปลี่ยนขบวนใหม่นะคะที่สถานีท่าพระค่ะขณะนี้เราได้เปลี่ยนขบวนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะเรากำลังจะมุ่งตรงไปที่สถานีหลัก2ซึ่งอยู่หน้าห้างเดอะมอลล์สโตรบางแคค่ะมาชมบรรยากาศด้านบนนะคะเพื่อไม่ให้เงียบเหงานะคะก็ฟังเพลงไปด้วยนะคะจะให้ฟังแต่เสียงรถวิ่งก็คงจะหนวกหูนะคะก็เลยปิดเสียงคลิปนะคะแล้วก็ใส่เพลงเบาๆนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับชมวิวแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยกันค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปให้ช่องดีงามมายชาแนลนะคะขอบคุณค่ะ